สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับมากันต่อครับกับเจ้า All New D-Max นะครับผมก็ตอนนี้นะครับไปซ่อมถึงไหนกันแล้วนะครับซ่อมไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับพัมตอนนี้นะฮะก็พ่นสีเรียบร้อยนะครับประกอบยกเครื่องลงแล้วนะฮะพอดี 2-3 วันนี้ผมไม่ได้อยู่นะครับพอดีมีติดธุระนะครับนะก็เลยวันนี้ว่างก็เลยมาถ่ายนะตอนนี้ยกเครื่องใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ All New คันนี้กำลังไล่ประกอบนะชิ้นอะไหล่ทุกส่วนนะครับทุกตัวเป็นอะไหล่ใหม่หมดเลยนะครับเบิกห้างหมดเลยนะคันนี้เป็นประกันจัดอะไหล่นะนี่สวยๆเลยนะครับ All New D-Max นะคันนี้สุดๆเขาบอกว่าสุดๆนะฮะคันนี้ข้อต่อต่างๆนะคันนี้ทำเห็นไหมระหว่างข้อต่อไม่มีนะครับรอยแผลอะไรต่างๆไม่มีเลยนะฮะสวยงามเหมือนเดิมนะเนียบเชียบว้านะนี่นะครับพอทำออกมาแล้วเนี่ยมันก็ดูสวยงามนะเห็นไหมด้านในเหมือนเดิมเลยเหมือนโรงงานเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ก็ช่างสถิตนะครับอยู่แผนกช่างสถิตแล้วนะครับยกหัวขึ้นเอาเครื่องลงแล้วก็ยกหัวลงนะฮะนี่สวยงามกำลังประกอบด้านในนะฮะคานตัวนี้ยังติดแบ็กออเดอร์อยู่นะครับทางศูนย์ยังไม่ได้ส่งมาทางประกันยังไม่ได้ส่งมาให้นะครับนี่นะเป็นยังไงด้านท้ายก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปซื้อโชคอัพละนะฮะโชคอัพ4ตัวขาดดีอยู่2ดีอยู่เดียวต้นเดียวต้องซื้ออีก3นะดีอยู่ต้นเดียวนะครับเขาใช้อยู่4ตัวนะครับผมก็ต้องไปซื้อมาใส่นะครับตัวนี้ประกันไม่สามารถจะอะไรได้ให้พื้นที่ให้อู่จัดการนะครับแผงท้ายเป็นยังไงดูนะฮะสวยๆเลยหลังคาดูครับด้านในเนียบหลังคาเปลี่ยนนะคันนี้หลังคาเปลี่ยนฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับฝั่งนี้ทั้งหมดเลยก็ไม่ต่างกับโรงงานนะครับเห็นรอยไหมนี่นะครับข้อต่อเนียบนะครับเนียบนี่สวยงามนะครับคันนี้New D-Max นะครับพานุภาพพลิกโลกนะครับพลิกโลกจริงๆส่วนลูกค้านะครับอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นรถข้อเหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยวแวบให้นะครับนี่ก็จะเป็น D-Max เหมือนกันนะตอนนี้รออะไหล่เข้ามานะครับชิ้นส่วนของพวกคัส2คัส4ยังไม่ส่งมาให้นะครับทางประกันยังไม่ส่งมาให้นะก็เลยต้องรอก่อนรอชิ้นส่วนของคัสซีมาน่าจะวันอังคารหน้านะครับวันนี้วันที่10นะครับวันที่10กรกฎาคมนะอันนี้ลูกค้า FC เลยนะครับ FC ทั้ง2คันเลยนะครับอันนี้หัวเขาอยู่นี่นะครับหัวเขาอยู่นี่อันนี้รออะไรอยู่ครับรออะไรอยู่นะฮะเละเลยนะครับเละเลยอะไรมานะครับมาแต่พวกบอดี้อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าตัวคัสซีพวกนี้ยังไม่มานะครับพอยังไม่มาเนี่ยผมยังขึ้นไม่ได้นะครับนอกเรื่องจากพานุภาพพลิกโลกก่อนเนาะเอาคันนี้ก่อนนะครับพอดีถ่ายรวมเลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายคันนี้เลยรับปากลูกค้าไว้นะครับรับปากลูกค้าไว้นะนี่นะครับก็รอพวกเนี้ยพวกปลายคัสซีแล้วก็คัสซีด้านโน้นด้านหน้าอะไรต่างๆนะครับพวกอะไหล่ช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มานะครับยังไม่มาแต่พวกอะไหล่บอดี้นะครับนะลูกค้าดูอยู่นะครับก็ชื่นใจได้นะครับชื่นใจได้นะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าถ้าของน่าจะเข้าปุ๊บก็เดี๋ยวให้ช่างเขาลงเลยนะครับช่างเขาลงเลยนะคันนี้นะครับมาดูพานุภาพพลิกโลกต่อนะครับตอนนี้ช่างสถิตก็ลื้อพวกอะไหล่นะครับนี่แกะกล่องแกะอะไรมาทีเนี้ยปัญหาคือตอนเนี้ยคอนโซลยังขึ้นไม่ได้นะครับคอนโซลด้านในยังขึ้นไม่ได้เพราะว่ารอโครงเหล็กคอนโซลหน้าอยู่นะฮะแล้วก็ไล่ประกอบส่วนอื่นๆรอก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเอากระบะใส่ก็อาทิตย์หน้าน่าจะเป็นรูปเป็นร่างลงพื้นนะครับสตาร์ทน่าจะวันพุธน่าจะได้สตาร์ทนะค่าช่างสถิตแกไล่สายไฟไว้รอก็ไม่มีปัญหานะครับหรืออาจจะต้องรอไอ้ตรงนั้นด้วยไอ้ตัวคานเหล็กด้วยเพราะว่ามันเป็นจุดยึดพวกสายไฟต่างๆกล่องเกิงอะไรต่างๆพวกคันเร่งพวกคอพวงมาลัยอะไรต่างๆเนาะก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะคลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับไม่ยาวสั้นๆมาอัปเดตให้ลูกค้าดูนะครับคัน D-Max นะครับคันนี้นะประมาณนี้นะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับมาอัปเดตให้ลูกค้าดูนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย